วันนี้เกรซจะพาทุกคนมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับรถไฟฟ้าด้วยกันนะคะการเดินทางในกรุงเทพมีหลายแบบหลายประเภทนะคะอาจจะนั่งแท็กซี่ก็ได้ขับรถยนต์ส่วนตัวก็ได้หรือว่านั่งมอเตอร์ไซค์ก็ได้แต่ว่าถ้าอยากเดินทางด้วยรถไฟมีอยู่4แบบนะคะ1คือรถไฟธรรมดา2คือรถไฟฟ้า BTS 3คือรถไฟฟ้า MRT 4คือรถไฟฟ้า Airport Link ตอนนี้เกรซอยู่ที่รถไฟฟ้า Airport Link สถานีหัวหมากสถานีคือ station ในภาษาไทยจากสถานีหัวหมากเกรซจะเดินทางไปที่สถานีพญาไทเพื่อที่จะไปยังสถานีพญาไทเราต้องนั่งรถไฟสายสีแดงเข้มสายคือ line ในภาษาไทยรถไฟมีหลายสายนะคะอย่างเช่นถ้าเราดูแผนที่รถไฟเราจะเห็นว่ามีรถไฟสายสีทองสายสีเหลืองสายสีเขียวมีหลายสายมากแล้วก็แต่ละสายแต่ละ line ไปกับคนละที่นะคะเราจะมาเรียนคำศัพท์จาก station นี้สถานีนี้ด้วยกันนะคะคำแรกคือทางเข้าทางเข้าคือ entrance คำตรงข้ามกับทางเข้าคือทางออกทางออกคือ exit คำถัดไปคือคำว่า passengers คืออะไรคะภาษาไทยผู้โดยสารผู้โดยสารกำลังใช้ ATM อยู่ The passengers is using the ATM ในสถานีนี้ Grace เห็นพนักงาน3ประเภทพนักงาน is workers or employees 1. เห็นไหมคะพนักงานทำความสะอาด The employees that's cleaning 2. คือพนักงานรักษาความปลอดภัย so the security guard 3. คือพนักงานจำหน่ายตั๋ว the employee that is selling the tickets look at that sign ภาษาไทยคือป้ายนะคะเห็นไหมป้ายสีฟ้า the blue sign ตรงนั้นเขียนว่าตู้จำหน่ายตั๋วตู้จำหน่ายตั๋วคืออะไรจำหน่ายคือขายคือ to sell จำหน่ายกับขายเหมือนกันนะคะแต่ว่าจำหน่าย this is a little bit more formal ตั๋ว is ticket ตั๋วเครื่องบินตั๋วรถไฟตั๋วเรือ so ตู้จำหน่ายตั๋วก็คือ ticket vending machine เดี๋ยวเราจะลองไปซื้อตั๋วด้วยกันนะคะมา Grace จะสอนวิธีเดี๋ยว Grace จะอธิบายวิธีการซื้อตั๋วโดยสารนะคะตั๋วโดยสารคือ the ticket for traveling เวลาซื้อมันอาจจะออกมาเป็นเหรียญโดยสาร which is a token or บัตรโดยสาร which is like a card Airport Link เขาขายเป็นเหรียญโดยสารเราจะมาดูกันนะคะว่าซื้อยังไง1คือต้องเลือกสถานีปลายทางเลือก is to choose สถานีปลายทางคือ final destination station 2คือเลือกจำนวนผู้โดยสารจำนวนคือ the amount of passengers ผู้โดยสารคือ passengers 3คือใส่เงินเข้าไปในช่อง is like a hole โอเคค่ะเราได้เหรียญโดยสารแล้วสุดท้ายคือรับเงินทอนเงินทอน is a change
ในระหว่างที่เรารอรถไฟด้วยกันรอ is to wait รอรถไฟ to wait for the train ในระหว่างที่เรารอรถไฟด้วยกันเราจะมาเรียนคำกริยา verbs ที่สำคัญด้วยกันนะคะคำที่หนึ่งคือขึ้น ขึ้น is to go up and also to get on ขึ้นรถไฟ to get on the train ขึ้นลิฟต์ to get on the elevator คำที่สองคือลง ลงคือ to go down and also to get off ลงรถไฟ to get off the train ลงลิฟต์ to get off the elevator คำที่สามคือ to lean on something to lean on something ภาษาไทยคือพิงอย่างเช่นเห็นป้ายนั้นไหมคะห้ามพิงราวกั้น not permitted ห้าม don't ห้ามพิงราวกั้นราวกั้น is like the fence ห้ามพิงประตู don't lean on the door ตอนนี้เรามาฟังประกาศจากสถานีด้วยกันนะคะมาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆด้วยกันสถานีต่อไปสถานีรามคำแหงสถานีเหมือนที่อธิบายไปหมายความว่า station ต่อไปคือ next สถานีต่อไปก็คือ next station สถานีรามคำแหงคือรามคำแหง station สถานีต่อไปอาจจะเป็นสถานีหัวหมากก็ได้อาจจะเป็นสถานีพญาไทก็ได้โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถโปรดคือ please ใช้ความระมัดระวังคือ be careful แต่ว่า very formal ขณะคือ while ก้าวออกจากรถก้าวคือ to make a step to make a stride ออกจากรถ is to go out of the car means the train ผู้โดยสารโปรดทราบห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มในระบบรถไฟฟ้า BTS ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารคือ passengers โปรดทราบเป็นคำพูดที่ชอบใช้เวลาประกาศหมายความว่า please be notified ห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มห้ามคือทำไม่ได้อย่าทำรับประทานอาหารรับประทาน is to eat and drink but very politely เป็นคำสุภาพมากๆในระบบรถไฟฟ้า BTS ระบบคือ the system ระบบรถไฟฟ้า BTS คือ the train system the BTS train system ใน Patreon Grace จะมี announcement breakdown อีกพาร์ทหนึ่งนะคะเป็นพาร์ทยาวๆอย่าลืมเข้ามาดูใน Patreon นะคะตอนนี้ Grace ถึงสถานีพญาไทแล้วนะคะถึงคือ to arrive เราจะมาต่อรถไฟด้วยกันต่อรถไฟ is to make a transfer to another train ต่อรถ to transfer to a car ต่อเรือ to transfer to a boat ต่อรถไฟ is to transfer to a train เราไปต่อรถไฟกันไปต่อเป็น BTS สวัสดีค่ะไปสยาม2คน50 บาทค่ะ50 บาทถามนิดนึงค่ะคือว่าถ้าอยากจะไปใต้ดิน MRT ลาดพร้าวค่ะต้องไปต่อที่ไหนค่ะผู้โดยสารแล้วต่อ MRT ตรงนั้นไปอ๋อค่ะถ้าลงถ้ายาลาดพร้าวก็ได้ตรงนั้นจะมี MRT ได้ค่ะถ้าแม่นเอาไปไหนคะสยาม2ค่ะ50 บาทขึ้นฝั่งไหนคะเข้าด้านในชั้นศาลาที่1เปลี่ยนขบวนที่สยามไม่ต้องเปลี่ยนขบวนค่ะนั่งยาวได้เลยขอบคุณมากค่ะ
BTS ใช้บัตรโดยสารนะคะ บัตรเหมือนกับ card ในขณะที่ Airport Link ใช้เป็นเหรียญโดยสาร the token ตอนนี้เกรซอยู่ที่สถานีสารแดงกำลังรอรถไฟที่ชานชาลา 3 เห็นไหมคะ ชานชาลาแปลว่า platform อีกคำที่อยากสอนก็คือ the train track the track คือรางรถไฟ the train is coming ภาษาไทยพูดยังไงคะ รถไฟกำลังจะมาแล้วกำลังจะ is about to something is about to happen something is about to come กำลังจะแล้วก็เรียนง่ายแล้วก็ตอนนี้เกรซอยู่ที่สถานี MRT เพชรบุรีนะคะ ที่นี่เป็นสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน รถไฟฟ้าใต้ดินคือ the underground train the subway รถไฟฟ้า BTS จะเป็นบนดิน แต่ว่า MRT เป็นใต้ดิน underground สถานีเป็นสถานีเชื่อมต่อกับ Airport Link เชื่อมต่อ is connected ตอนนี้ Grace อยากจะมาดูประโยคสำคัญหลายๆประโยคที่ควรรู้ค่ะ How many stops left ภาษาไทยคืออะไรคะ stops ภาษาไทยใช้คำว่าสถานีคือ station so how many left You guys know how to say how many left the word left ภาษาไทยคือเหลือประโยคนี้คือเหลืออีกกี่สถานีคะเหลืออีกกี่สถานี How many stops left How many stops until Chitlom station The word until here you can use the word ถึงis to arrive and also until ประโยคนี้คืออีกกี่สถานีถึงสถานีชิดลม Which station do I have to get off at have to ภาษาไทยคือต้อง and to get off do you know what that is in Thai ลง Which station do I have to get off atภาษาไทยคือต้องลงที่สถานีไหนคะต้อง must ลงที่ get off at สถานีไหน which station How do I go to Siam Paragon ไปสยามพารากอนยังไง Ticket to Sukhumvit Station 2-person please To ask or request for something always say ขอตั๋วไปสถานีสุขุมวิท2 คน May I have the ticket to Sukhumvit Station 2-person ใช่อย่าลืมนะคะว่า Grace มี Patreon ถ้าใครอยากดูประโยคตัวอย่างเพิ่มเติมแล้วก็อยากเรียนรู้เกี่ยวกับป้ายต่างๆที่เห็นได้ในรถไฟหรือว่าในสถานีรถไฟอย่าลืมเข้ามาใน Patreon ของ Grace นะคะ Grace จะเขียนลิงก์ไว้ใน description ข้างล่างเข้ามานะ What time is the last train? For this we can use
The classifier for train classifier สำหรับ train คืออะไรคะ ภาษาไทยใช้คำว่าขบวน รถไฟขบวนสุดท้าย the last train รถไฟขบวนสุดท้ายกี่โมงคะ What time the last train what time How do you go to work I take BTS ภาษาไทยคืออะไรคะ How do you go to work ไปทำงานยังไง I take BTS ภาษาไทยนั่ง BTS นั่ง means to sit and also to take even though you're standing แม้แต่ว่ายืนก็พูดว่านั่ง BTS ไปทำงานค่ะ นั่ง MRT นั่ง Airport Link นั่งแท็กซี่นั่งมอเตอร์ไซค์นั่งรถไฟขอบคุณมากนะคะทุกคนที่ดูวิดีโอนี้แล้วก็ตั้งใจเรียนภาษาไทยกับ Grace เดี๋ยว Grace จะกลับบ้านแล้วนะคะ Grace จะนั่ง MRT กลับบ้าน เจอกันนะคะ บ๊ายบาย